เอาวันนี้ไม่ได้ทำคลิปมวยปั้มเหรอดูสิเราอยู่ที่ไหนอ๋อเราอยู่ศูนย์กีฬาคือเราควรไปเล่นกีฬาแต่ในวันนี้มาเล่นกีฬาแล้วเรามาเล่นกีฬาแบบท้าทายเหมือนตอนคลิปมวยปั้มดีกว่าเราจะมาเล่นกีฬากันแบบ impossible challenge ที่ทำไม่ได้I'm restless, so give me something to do. Yeah, I can't stay here because I need to dance. นั่งขัดสมาธิชูตบาสได้ไหมไม่ได้ยังไม่ลองเลย Swinging from the chandeliers, I won't be sorry. I got a feeling I'm gonna crash into this party. I'm just an accident waiting to happen like.ลูกที่สองตีเทนนิสลอดดาบได้ไหม I'll be the center of attention like I was some kind of astronaut. I got a feeling I'm gonna crash some stupid party. Tear the ceiling down in front of. ทุกสิ่งเป็นไปได้เว้ยรับลูกตบแบดมินตันด้วยมือเปล่าได้ไหมซ้อมกัน I'm gonna find a crowd so I can put it on me. Swinging from the chandeliers, I won't be sorry. I gotta. เกือบได้แล้วอ่ะได้เฉยตีเบสบอลให้ได้โฮมรันได้ไหม Let's go Feeling I'm gonna crash some stupid party. Tear the ceiling down in front of everybody. If someone's pouring up a drink, I'm calling shot. I'm gonna find a crowd so I can put it on me. Swinging from the chandeliers, I won't be sorry. I got a feeling I'm gonna crash into this party. Cause I'm just an accident wait. สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม49 ลูกเย็ดแค่ I'm restless, so give me something to do. Yeah, I can't stay here because I need to dance. Jump around and show them how I move. เตะบอลเข้าที่ถนัดได้ไหมเฟิร์นไม่ถนัดข้างไหนข้างซ้ายงั้นขอให้โชคดี Everybody will be on me, wanna join me when I take a shot. I'll be the center of attention like I was some kind of astronaut. Cause I'm shooting for the moon tonight and I got a feeling I'm gonna crash some stupid party. พี่สอนครับพี่สอนคิดว่าพี่สอนจะสามารถทำภารกิจได้หรือไม่ครับว่าต้องลองดูอ่ะเดี๋ยวรอดูรวมจาก CM เลยจ้าเอาละฮะตอนนี้นะครับผมพี่สอนก็ขึ้นไปปีนแทนพวกเราเพื่อที่จะทำภารกิจการปีนผาให้สำเร็จนะฮะสังเกตนะครับว่าความไวของเขานี่เทียบเท่าได้กับความไวที่ไปกดไลค์โพสต์ของน้องไข่หวาน CGM48 เลยดูนะฮะขึ้นไปไวมากตอนนี้จะถึงจุดสุดยอดแล้วเอาแตะครับเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นจุดสุดยอดแล้วนะครับผมมีใครอยู่ไหมโอ้โหดูครับโรยตัวมาครับแถมเป็นไงครับพี่สอนปีนไวจนพากไม่ทันเลยครับบอกแล้วระดับนี้ระดับปรมาจารย์โอ้โหสุดยอดมากนะฮะมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงบ้านใกล้เรือนเคียงไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็ย้ายแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นย้ายของเขาไปคืนที่เดิมถือว่าคนดีเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Impossible Challenge by GoPro Hero 8 ของเราในวันนี้นะครับผมถ้ามี challenge ไหนที่อยากให้พวกเราทำกันอีกนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ GoPro Hero 8 ด้วยนะฮะที่ทำให้เราได้ถ่ายคลิปสนุกกันในวันนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง CRK ด้วยนะครับถ้าสัปดาห์ไหนลงคลิปน้อยกว่า1คลิปแต่ว่าสัปดาห์นั้นตัดไม่ทันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ซูดบัสหันหลังได้หรือเปล่า อะไรกันครับเนี่ย ไอ้พวกกี่โกงหนีไงประเทศชาติไม่เจริญคลิป